วิธีตั้งคำถามในภาษาอังกฤษ Hi there, this is G. Welcome back to Vanillaenglishchannel. I've got this technique for you. It's about making questions in English. วันนี้กิจจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวิธีการตั้งคำถามเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้างมันสังเกตไม่ยากเลยทุกคนแต่ว่ามันจะไม่เหมือนภาษาไทยนะต้องบอกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's start.So first of all, we need to understand that how we Thai people make questions is different from English questions. การตั้งคำถามของคนไทยนะคะก็จะไม่เหมือนกับภาษาปากีสนะคะก็คืออย่างเช่นเวลาเราจะถามใครเราก็จะถามว่าคุณชื่ออะไรกินข้าวหรือยังบ้านอยู่ที่ไหนนะคะมันก็จะมีวิธีการตั้งคำถามหลายๆแบบใช่ไหมที่คนไทยตั้งคำถามนะคะทีนี้เวลาที่เราตั้งคำถามเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะสังเกตนะว่าคำถามหรือว่าคำที่ใช้ถามเนี่ย มันจะอยู่ด้านหลังนะคะ so for example whatคำว่าอะไรนะคะคำว่าที่ไหนคำว่าหรือเปล่าคำว่าใช่ไหมคำว่าหรือยังอะไรอย่างนี้มันส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างหลังสักแบบโอ้โหเกือบ 100% เลยใช่ไหมคะทีนี้คนไทยก็เลยคิดว่าการตั้งคำถามภาษาอังกฤษก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ไม่ใช่ you need to change the mode นะกีชอบบอกว่าให้เปลี่ยนโหมดไปเลยนะคะนั่นก็คือเราจะไม่คิดประโยคเนี่ยให้เป็นแบบภาษาไทยให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดภาษาอังกฤษทันทีเลยนะคะดังนั้นเวลาที่เราตั้งคำถามนะคะเราจะเอาแบบนี้ก่อนเราจะคิดประโยคบอกเล่าก่อนเช่น for example you are happy ถ้าประโยคมาแบบนี้เนี่ยถ้าจะตั้งคำถามให้เอากริยาไปอยู่ข้างหน้าare you happy อันนี้ก็เป็นคำถามแล้วนะคะง่ายมากไม่ต้องเพิ่มคำอะไรทั้งสิ้นเอาแค่กริยาเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าโอเคไหม Are you happy หรือถ้าบอกว่า she's Jen's mother นะคะกริยาคือคำว่า is ใช่ไหมเราก็เอาไปข้างหน้าis she Jen's mother นะคะหรือถ้าประโยคบอกเล่าบอกว่า I have eaten ก็คือฉันกินข้าวแล้วนะคะถ้าจะถามว่ากินหรือยังก็เอา have ไปอยู่ข้างหน้าhave you eaten นะคะหรือประโยคบางอย่างนะคะที่มันเนี่ยมีคำกริยาที่ไม่สามารถเอาไปอยู่ข้างหน้าได้เช่น I like McDonald's เราไม่สามารถจะบอกว่า like you McDonald's เธอชอบ McDonald's ไหม ไม่ได้ไงนะคะมันจะมีบางประโยคที่จะต้องใช้กริยาช่วยมีอยู่3คำนะคะ do does did นะคะมี3คำที่เราจะเอามาช่วยแต่งประโยคเช่นถ้าบอกว่า I like McDonald's เวลาเราถามเราก็ต้องบอกว่า do you like McDonald's ดังนั้นคำว่า do เนี่ยเป็นกริยาช่วยที่เอามาช่วยตั้งคำถามโอเคไหมหรือถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นบอกว่า she likes him เห็นไหมคะเราไม่สามารถจะย้ายคำว่า like ขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็แบบแต่งประโยคคำถามนะคะไม่ใช่แบบ likes she him ไม่ได้ประโยคนี้นะคะจะต้องใช้ does เพราะอะไรเพราะใช้ she ไงก็เป็น does she like him นะคะก็จะมีแค่ประโยคพวกนี้ที่ไม่สามารถเห็นตัวมันในประโยคบอกเล่าได้นะคะไม่เห็นคำว่า do คำว่า does คำว่า did นะคะที่อยู่ในประโยคแต่เรารู้ว่าถ้ามันเป็นกริยาช่องหนึ่งเนี่ยเป็นกริยาที่พูดถึงปัจจุบันเราก็จะใช้ do กับ does มาช่วยถามนั่นเองนะคะแล้วถ้ามันเป็นอดีต for example I went to central นะเป็นอดีตใช่ไหมเราจะไม่เอาแบบ went ขึ้นมาข้างหน้าโอเคไหมเราจะใช้ did มาช่วยถามนะคะเช่น did you go to central ใช่มีอยู่3คำแค่นี้แหละค่ะที่กีไปรวมมาให้นะคะว่ามันจะไม่อยู่ในประโยคให้เราเห็นกับตาเราจะต้องหยิบมันมาเองนะคะนอกนั้นสามารถย้ายที่ได้เลยเช่นเมื่อกี้กี่ยกตัวอย่างว่า is am are ก็ย้ายมาข้างหน้า you are happy are you happy ใช่ไหมหรือ she is tall
is she tall เห็นไหมคะย้ายขึ้นมาข้างหน้าก็ถามได้เลยไม่ใช่แค่นี้นะคะรวมถึงกริยาที่เราเรียกว่า modal verbs ด้วยเหมือนกันนะคะ modal verbs เป็น verb ที่สามารถใช้กับประธานทุกตัวนะนั่นก็คือเช่น I can swim she can swim they can swim คำว่า can นอกจาก can ก็จะมี could should would might may อะไรพวกนี้ค่ะที่เป็น modal verbs ทั้งหมดเลยนะคะสามารถย้ายขึ้นมาข้างหน้าได้เช่นเดียวกันนะเช่น can you swim can you swim หรือว่า you should go นะคะเราก็จะใช้ should ขึ้นมาข้างหน้า should I go should I go ก็คือฉันควรไปไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกลายเป็นคำถามแล้วเรียบร้อยเห็นไหมง่ายปะ จริงๆง่ายๆก็คือเอากริยาเนี่ยย้ายขึ้นมาข้างหน้าแต่ยกเว้นนะคะดอกจัน88ดอกนะคะว่าต้องมีคำว่า do does กับ did 3 คำที่จะต้องเอามาช่วยมันจะไม่อยู่ในประโยคที่ทำให้เรามองเห็นได้นะคะทีนี้เมื่อเราได้ประโยคคำถามแล้วเนี่ยให้เราแค่ใส่คำถามเข้าไปข้างหน้าที่เราต้องการเรามีอยู่1กลุ่มที่เราเรียกมันว่า WH questions คือคำถามว่า what where when why which whose who อะไรพวกนี้นะคะคำถามที่มันขึ้นต้นด้วย WH นะเราก็มาใส่ข้างหน้าเลยนะเช่นเมื่อกี้นะบอกว่า you are happy ถามเป็น are you happy เราจะถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณ happy เราถามว่า when are you happy เห็นไหมง่าย เอา when เข้ามาข้างหน้าเลยนะคะนั่นก็คือคำถามที่ใช้ WH question ขึ้นมาข้างหน้าแต่กีอยากจะให้คิดตั้งแต่เริ่มต้นก่อนว่าเราทำเป็นประโยคบอกเล่าปุ๊บเราย้ายกริยามาข้างหน้าปุ๊บเราใส่ WH question เข้าไปนะคะแล้วก็นอกจากคำนี้ก็จะเป็นคำว่า how ด้วยนะคะ how many how long how much how high how อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถใช้โครงสร้างเดียวกันนั่นก็คือเอากริยามาไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็เอาคำพวกนี้ไว้หน้าสุดเลยโอเคไหมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับการแต่งประโยคคำถามทั้งหมดอันนี้เป็นการตอบคำถามของคุณนุ้งนิ้งนะคะคนนุ้งนิ้งขอเข้ามาว่าให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งคำถามเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีเทคนิคหรือมีหลักการอะไรบ้างนะคะดังนั้นหลักการสรุป1ย้ายกริยามาอยู่ข้างหน้านะคะกริยาอะไรกริยาที่เราเห็นในประโยคยกเว้นนะคะคำว่า do does did 3 คำที่มันจะไม่เห็นในประโยคแล้วมันจะต้องรู้ว่าเราใช้กับกริยาช่องที่1คือ do กับ does และกริยาช่องที่2คือคำว่า did นะคะนอกนั้นเราจะเห็นมันอยู่ในประโยคนะคะแล้วก็ย้ายมาข้างหน้าไม่ว่าจะเป็น modal verbs นะคะก็ย้ายมาข้างหน้าเช่นกันเมื่อย้ายกริยามาข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหรือใช้ do does did เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมคำถามเข้าไปข้างหน้าเพิ่มเข้าไปอีกค่ะว่าเป็น WH questions นั่นเองนะคะมีอยู่แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วนอกจากนี้นะคะการตั้งคำถามอย่าลืมนะมันไม่เหมือนกับภาษาไทยคำถามมันจะย้ายมาข้างหน้านะคะมันจะไม่ไปอยู่ข้างหลังเหมือนกับภาษาไทยนะคะโอเค I hope you get your answers for making questions in English and if you have any more questions about English you can always comment down below my video any videos or any post really and if I see your comments and I think this is a good topic then I will make videos for you to answer your questions or reply to your requestsโอเคและเรื่องการตั้งคำถามนะคะที่จริงเนี่ยมันอยู่ในคอร์สของกีทุกคอร์สเลย ใช่นั่นก็คือ beginners elementary แล้วก็ pre-intermediate นะคะกีทำคอร์สแบบเรียงระดับกันนะคะว่าเราเรียนจากพื้นฐานแล้วก็ขึ้นไปที่เหนือพื้นฐานนิดนึงนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่ pre-intermediate ก็คือมีความรู้ภาษาอังกฤษพอสมควรแล้วนะคะดังนั้นทุกคอร์สเนี่ยกีจะสอนวิธีการตั้งคำถามแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นต้องเอามาพูดด้วยนะคะ so I will ask you questions I will tell you also how to make questions about the past, about the present, about the future นะคะไม่ว่ากีจะสอนเรื่องอะไรเนี่ยกีจะสอนการตั้งคำถามไปด้วยเลยแล้วเมื่อตั้งคำถามก็ไม่พอต้องเอามาพูดให้ค
คุ้นเคยนะคะกีก็จะพูดให้คุ้นเคยแล้วนักเรียนก็ได้พูดตอบด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะการเรียนแบบนี้การเรียนที่ครบทั้งคำถามคำตอบแล้วก็การตอบ yes การตอบปฏิเสธอะไรแบบนี้นะคะทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ก็ทักมาได้นะคะถ้าดูใน YouTube ก็คลิกที่ Line Official เป็นลิงก์ด้านล่างใน description box นะคะแต่ถ้าใครดูใน Facebook แล้วก็ Instagram ก็ทัก inbox มาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Alright that's it if you haven't subscribed to my channel I think it's time and if you're watching me on Facebook don't forget to click follow and like my page so you're not going to miss any of my useful videos on English. So that's it guys. Thanks so much for watching. I will see you again next time. Bye!